อนนี้ถ่ายคลิปไว้อยู่นะโอเคสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในลิงก์ใน YouTube นะครับที่ผมลงไปให้นะอาจจะไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้พยายามทำให้ชัดเจนนะที่ผมบอกว่าการที่ว่าตัวกีตาร์เนี่ยมันมีเสียงจี่เสียงฮัมเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะวิธีเบื้องต้นที่เราจะสามารถที่จะแก้ได้ก็คือการเช็ดรูแจ็คนี่แหละอันนี้ง่ายที่สุดอันดับต่อมาก็อาจจะเป็นพวกคาปาซิเตอร์หลุดหรือว่าสายข้างในเนี่ยสายมันใกล้จะขาดอันนี้มันก็มีส่วนนะแต่ว่าเป็นเบื้องต้นนะครับทีนี้เนี่ยมันมีข้อถกเถียงกันว่าเราไปจับสายกีตาร์แล้วมันเกิดเสียงหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยววันนี้นี่พยายามจะวางไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยให้ดูเลยนะผมวางไว้อย่างนี้นะอันนี้ผมนี่นะครับอันนี้ก็จับหัวแจ็คนะครับตัวตู้แอมเนี่ยมันเป็นปลั๊กที่เป็น3ขานะครับมันมีสายกราวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเราจะจับหรือว่าจะไม่จับก็จะไม่เกิดผลอะไรนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะคุณต้องมีความรู้เรื่องไฟฟ้าเบื้องต้นด้วยนะครับก่อนที่คุณจะวิจารณ์มั่วๆนะต่อมานะครับถ้าเกิดพอดีเลยว่ากีตาร์ตัวนี้มีปัญหาเรื่องจี่ฮัมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเราเสียบเข้าไปจี่ฮัมไหมครับมีเสียงนะเอามือจับหายไหมครับเสียงเปลี่ยนเล็กน้อยนะแต่ไม่หายนะครับคุณฟังให้ดีๆนะว่ามันมีเสียงหรือไม่มีเสียงนะครับถอดออกหายนะครับทั้งที่มือผมก็ยังจับตัวสายแจ็คอยู่ใช่ไหมครับอันนี้คือตัวเราเนี่ยไม่ได้เป็นกราวนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีผลหรอกกับการจี่หรือฮัมของตู้ปัญหาเกิดจากอะไรที่ผมบอกก็คือคราบสนิมนะครับเพราะเหล็กมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะความชื้นในอากาศนั่นเองนะครับความชื้นในอากาศให้เกิดออกไซด์บ้านเราเรียกสนิมนะเลยเกิดฉนวนทีนี้สัญญาณติดบ้างไม่ติดบ้างมันก็เลยเกิดเสียงฮัมทีนี้เราแก้ยังไงนะครับเหมือนเดิมนะอันนี้ผมใช้ทินเนอร์นะครับใช้ทินเนอร์ใช้น้ำมันสนก็ได้แต่ทินเนอร์เนี่ยก็เขาก็ใช้เป็นหลักๆนะครับเช็ดรูแจ็คนะครับเช็ดรูแจ็คเอาผมมาดูใกล้ๆเลยครับสนิมค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยตัวนี้สนิมเยอะมากนะครับนะเอามาเข้าศูนย์นะครับคุณเสียเงินให้กับผมเยอะแล้วนะเอามาเข้าศูนย์เนี่ยเช็ดรูแจ็คนะครับทำความสะอาดเนี่ยอันนี้ก็คือเราสามารถทำเองได้นะครับหรือถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแจ็คไปเลยก็ได้เพราะมันก็มีหลายราคานะอย่างตัวแจ็คพวกเนี้ยผมมีจำหน่ายนะมีเยอะเลยนะครับมีจำหน่ายเยอะเลยนะครับแจ็คแบบธรรมดาแป้นเอียงแป้นตรงนะครับมีแบบตั้งแต่ตัวละ15 บาทยันตัวละ200-300มีหมดนะอันเนี้ยผมให้เป็นความรู้ก็จะได้เกิดความรู้แล้วก็เอาไปแก้ไขได้นะครับนะสามารถทำเองได้นะครับตัวนี้ไม่ปิดบังนะครับเดี๋ยวเราเช็ดให้เกลี้ยงเลยนะครับมันจะมีปัญหากับตัวแผ่นตรงลิ้นมันนะครับลิ้นเช็ดนะครับแล้วก็เคลือบนี่เราฉีดใส่นี่ก็ได้นะครับแล้วก็ลงไปเคลือบนะเพราะว่าเราไม่อยากให้มันขึ้นสนิมเร็วไงนะครับถามว่าเคลือบแล้วจะขึ้นสนิมอีกไหมขึ้นแต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะครับมันจะช้าหน่อยอันนี้คือเคลือบแล้วนะเคลือบเรียบร้อยแล้วนี่เสียบนะครับเสียบนะเป็นไงมันไม่มีเสียงแล้วนะครับเสียงมันจะหายไปแล้วเพราะว่าวงจรหรือสัญญาณมันเดินได้สะดวกนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ให้เป็นความรู้นะครับให้เอาไปใช้วิธีนี้เป็นวิธีเบื้องต้นที่คุณจะแก้ปัญหาให้กับกีตาร์ของคุณนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณดูคลิปแล้วคุณไม่ได้เอาไปทำประโยชน์อะไรมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าเกิดวิจารณ์เยอะมันก็เราก็เสียกำลังใจเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้ตลอดนะครับก็ติดตามผมด้วยแล้วกันขอบคุณครับ